หลากหลายเลยทีเดียวค่ะมาเริ่มต้นกันที่พายุงวงช้างกันก่อนเลยก็แล้วกันปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นพายุหมุนมักจะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาก็จะเป็นพายุหมุนทอร์นาโดใหญ่ที่แบบว่าหมุนเอาทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวบ้านนี่ก็ไปหมดใช่บ้านเราเองนะคะถ้าพูดถึงพายุงวงช้างเรามักจะเจอที่เขาถ่ายคลิปกันมาในทะเลล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะในพื้นที่ของตำบลนครชุมแล้วก็ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะหลังคาชาวบ้านโดนดูดขึ้นไปด้วยนะคะพื้นที่หมู่4ตำบลนครชุมค่ะบ้านเรือนประชาชน4หลังถูกพายุงวงช้างนี้พัดจนกระเบื้องหลังคาพังเสียหายส่วนที่ตำบลบ้านม่วงเนี่ยก็มีบ้านเรือนประชาชน19หลังคาเรือนพื้นที่การเกษตรอีกบางส่วนโอ้โหยับเยินพอสมควรทีเดียวนะคะที่ถูกพัดถล่มเสียหายเหมือนกันตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้แต่ว่าในทั้ง2ตำบลนั้นเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวไทยเชื้อสายรามันค่ะในเวลาต่อมาผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณอภิเชษฐ์ชื่นอยู่นะคะหรือว่าใช้ชื่อว่าชาติชื่นอยู่เนี่ยนะคะชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นผู้ที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้โพสต์ลงในเพจ Facebook มันต้องเที่ยวบอกว่าคุณพระพายุ2 ลูกมาพร้อมๆกันก่อนที่จะเปิดเผยว่าขณะกำลังนั่งเก็บภาพบรรยากาศตรงจุดชมวิววัดถ้ำเขาน้อยที่ท่าม่วงกาญจนบุรีเนี่ยเกิดฝนตกลงมาแล้วก็มีปรากฏการณ์นี้คือพายุงวงช้างเกิดขึ้นเป็นพายุ2 ลูกที่ก่อตัวบริเวณอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแล้วก็อีกลูกที่เขาเห็นคืออำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรีก็เลยรีบยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพแบบนี้แหละค่ะจากการสอบถามชาวบ้านที่ประสบภัยคุณณรงค์เอี่ยมทรัพย์บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลยทีเดียวแล้วก็สังเกตเห็นว่ามีพายุขนาดใหญ่เนี่ยหมุนวนอย่างรุนแรงพัดเอากิ่งไม้พัดเอาเศษขยะพุ่งตรงมาที่บ้านเขาสักพักได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมากระแทกตัวบ้านอย่างแรงไม่ใช่แค่ปึกเดียวแต่มันนานถึง1 นาทีในช่วงเวลา1 นาทีเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่ามันสั้นถ้าเป็นเวลาแห่งความสุขแต่เวลาแบบนี้1 นาทียาวนานมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนถูกต้องคุณณรงค์บอกว่าพอพายุพัดผ่านหอบเอาหลังคากระเบื้องปลิวไปเกือบหมดต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็เสียหายนับไม่ถ้วนเลยค่ะโอ้โหน่ากลัวมากนะคะนี่เป็นพายุงวงช้างนะคะที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักที่บ้านเราค่ะ